ฉันไม่รู้ว่านี่คือขวดอะไรและข้างในเนี่ยมันเป็นน้ำหรือเป็นยาอะไรก็ไม่รู้สุดจะคาดเดาแต่ฉันว่ามันต้องสำคัญมากๆแน่ๆฉันเห็นพี่ทิพย์ทำตกเอาไว้แล้วมันอยู่กับประจักษ์ได้ยังไงอะเอ้าแล้วบ่าวจะรู้ได้ยังไงล่ะเจ้าคะแล้วจะเอาเงินแค่ไหนก็บอกมาฉันจะจ่ายให้ผมบอกว่าไม่ไปก็ไม่ไปสิหรือ2 คนเอาไปเลยไปคุณหญิงเจ้าค่ะคุณประจักษ์กับพ่อมาเจ้าค่ะเจ้าโอ้โหปิดเงียบเชียวเอาไงดีขอรับกลับเถอะตกลงเรายังไม่รู้เลยว่าน้ำในขวดเนี่ยมันคือน้ำอะไรกันแน่ได้เห็นหน้าลูกแล้วชื่นใจไหมจ๊ะน้าน้าคิดไม่ผิดจริงๆที่ยกลูกสาวคนนี้ให้กับพี่กุลน้าลืมไปแล้วเหรอจ๊ะว่าพี่กุลเนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นผู้จีบแล้วตัวเองให้คนไปบอกนะที่วัดไงว่าฟ้ามุ้ยถูกงูกัดนะก็รีบมาใครเป็นคนบอกฉันเองนางแย้มแขฉันเนี่ยแหละเป็นคนไปบอกนางนี่ว่าฟ้ามุ้ยโดนงูกัดก็เพื่อจะพิสูจน์ไงว่าฟ้ามุ้ยเป็นลูกของใครอีพิกุลแกต้องสารภาพเรื่องจริงเรื่องนี้ให้กับทุกคนได้รู้ไม่แกต้องทำพูดแกต้องพูดคุณหนูเจ้าคะคุณหนูลงไปไม่ได้นะพี่คะอย่ายิงแม่ฟ้านะพูดเสียงปืนนี่แกมันเลวเหมือนแม่ฆ่าได้แม้กระทั่งคนไม่มีทางสู้สาระแล้วยังไม่จ้ะมึงเลวมากอีบุจิบอีบุจิบอย่าอีบุจิบมึงต้องตายอีบุจิบมึงเลวมากแย้มแขอย่านะฟื้นแล้วอาจารย์พี่กุลฉันรักเธอนะพี่กุลคุณประจักษ์แม่บอกว่าพิกุลเป็นหนี้บุญคุณของคุณประจักษ์แม่บอกว่าหนี้บุญคุณคนเมื่อเป็นครั้งหนึ่งแล้วชดใช้ชั่วชีวิตก็ไม่มีวันหมดแต่สักวันพิกุลก็จะชดใช้หนี้ชีวิตให้คุณประจักษ์ค่ะแกไม่ได้จะฆ่าใครเลยนะแกแค่เอาปืนจะขู่อีนางนี่แกจะให้มันสารภาพว่าอีฟ้ามุ้ยไม่ใช่ลูกของมันแกเป็นลูกของอีแนนไม่จริงใช่ไหมพุทธีจริงฟ้ามุ้ยไม่ใช่ลูกของฉันแล้วก็ไม่ใช่ลูกของแกด้วยทำอะไรเพราะกูเกลียดมึงไงกูเกลียดมึงอีพุทธีคนนี้เป็นลูกของพ่อแก้วแม่กลอยและพี่พยอม
พ่อ แม่ พี่สาวกู ก็ยังอยู่กันพร้อมหน้า แต่เพราะว่ากูถูกพวกมึงจับตัวกลับมาได้ไง พ่อแม่พี่สาว และทุกคนในครอบครัวกูก็ต้องตายกันหมดอ่ะเพราะพวกมึงเนี่ยแหละ แต่ฉันเคยรักพยอมมาก มากจนทนไม่ได้ที่พยอมมีชู้ ไม่จริง ฉันกับพยอมไม่เคยเป็นชู้กัน พยอมถูกอีนี่ใส่ร้ายแม่แต่ในทีมก็หลอกฉันเหรอไม่ได้ใส่ร้ายพยอมใช่ไหม ใช่ดิฉันเป็นคนใส่ร้ายมันเองเพราะดิฉันเกลียดมันทำให้คุณพี่ทอดทิ้งฉันไม่สนใจฉันทั้งที่ดิฉันผมทำให้คนอยู่ผู้จิบมึงไม่อยากกลับมาที่นี่เลยจริงอะคุณแม่ที่นาประจักษ์ต้องตายอะก็เพราะไอ้นี่ แม่อยากครับ ไปแล้ววันวันช่วยคุณแม่ดีครับคุณแม่ไม่ตายครับ เพราะฉันคนเดียวถ้าฉันไม่นอกใจคุณหญิงถ้าฉันไม่มากในกามเรื่องราวร้ายๆพวกนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นฉันขออโหสิกรรมนะ คุณพ่อ ร้ายกับฉันก่อนทำไมร้ายขึ้นไปแรงๆสักคน ความแค้นใจของคนที่โดนกระทำเจ็บปวดเพียงไหนให้สาให้สมกับสิ่งที่ทำทุกเวรกรรมยิ่งดีที่จะรักไปใครทำเอาไว้ก็ให้มันตายตกตามกัน ฝากฟ้ามุ้ยด้วยนะ ฉันตัดสินใจที่จะบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อ แม่ พี่พยอม ท่านเจ้าคุณ และคุณประจักษ์ตลอดจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ ที่คิดไปก็สงสารทั้งสองมันเหมือนกันนะป้า ต้องเป็นกระโถนรองรับอารมณ์ผิวแย้มแผลอะดูสิหัวล้างข้างแตกได้เลือดทุกวันเลยอ่ะ สั้นๆเลยนะแกกรรมจริงๆป้า เวลาเนี้ยทุกคนอ่ะล้วนแต่กำลังใช้กรรมของตัวเองกันทั้งนั้นอ่ะตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้น คุณหญิงก็มาอยู่ที่เรือนแสงสว่างนี่ทุกวันเลยเนาะ ก็เนี่ยลมหายใจสุดท้ายของท่านเจ้าคุณและคุณประจักษ์หมดลงที่นี่ไงแก คุณหญิงอ่ะคงคิดถึงท่านเจ้าคุณและคุณประจักษ์อะเนาะ พี่ลำดวนมันจะเอาแกไปอยู่ด้วย พี่ลำดวนอ่ะบอกเองแม่แม่ ไม่ใช่ฉันไม่อยาก
สนุกสนานกันนะครับถ้าสนุกสนานและคุณผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กับ YouTube ช่อง 8นะครับ